สวัสดีครับคลิปนี้เอาวิธีการตั้งค่า Hybrid Inverter สำหรับโซลาร์เซลล์ยี่ห้อ Power MR มาให้ชมนะครับสำหรับมือใหม่นะผมตั้งค่าและใช้งานมานิ่งๆปล่อยให้อยู่นิ่งๆมาประมาณ4เดือนแล้วก็โอเคดีนะครับผมปรึกษาแล้วก็รวบรวมความรู้จากหลายๆท่านมาก็เอามาแชร์ไว้ให้เผื่อใครที่เป็นมือใหม่นะครับลองดูนะว่าแบบนี้เหมาะสมหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าตรงนี้ก็โอเคแล้วนะผมมีตัวโมดูล Wi-Fi ด้วยตรงนี้เป็นโมดูล Wi-Fi ก็สามารถเชื่อม Wi-Fi ดูผ่านมือถือได้นะครับผมก็จะนำเสนอ2อย่างในคลิปนี้นะผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับปุ่มการใช้งานปุ่มหลายท่านถ้าเกิดว่ากำลังศึกษาอยู่ก็ใช้งานดีครับปุ่มการใช้งานก็จะมี Escape นะครับแล้วก็มี Up Down แล้วก็มี Enter นะครับปกติผมก็จะกดประมาณนี้ผมจะกด Up ไปเรื่อยๆนะอย่างตอนนี้ไฟAC ไฟเข้าอยู่แล้วก็สามารถที่จะชาร์จไฟตัวนี้ไฟที่2คือชาร์จอยู่มีแดดนะครับฟอลไม่มีทุกอย่างโอเคครับตอนที่ผมรีวิวไปแล้วก็ตั้งค่าไปก่อนนั้นนี้เชื่อมต่อไปก็โอเคดีนะครับกด Escape ครั้งหนึ่งครับเพื่อเป็นเริ่มต้นนะครับมาหน้าแรกไฟ Input ก็คือ0โวลต์ไม่มีไฟเข้ามาส่วน Output เป็น230ก็คือจ่ายเข้าบ้านนั่นแหละนะครับแปลงไฟ Inverter เรียบร้อยแล้วก็หน้าถัดมาครับตัวนี้เป็นเฮิร์ตความถี่49.9 นะครับไฟ AC มาตามบ้านส่วน Output ก็50 Hz พอดีเขาแปลงให้เรียบร้อยไฟนิ่งด้วยนะครับกด Up ต่อครับตอนนี้ PV ก็คือแผงอยู่ที่ประมาณ130โวลต์นะครับอนุกรมกัน3แผงแล้วก็ Output 230โวลต์เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ดูฝั่งซ้ายนะ Input PV ก็คือตอนนี้แดดแรงอยู่นะครับลองดู PV กระแสไฟเข้ามาที่ประมาณ 5.3 แอมป์ถือว่าไม่มากครับปกติเขาได้ถึง13แอมป์นะครับอัพไปเรื่อยๆครับถัดมาบอกว่า Input PV เป็นวัตต์นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่693ปกติของผมเนี่ยอยู่ที่สูงได้ถึง 1,500 วัตต์นะครับก็ตามนี้นะหลายๆท่านก็ดูสเปคแผงแล้วก็ถัดมาตัวนี้เป็นไฟเข้าแบตนะครับไฟเข้าแบต20แอมป์แล้วก็อัพไปอีกครับ PV อยู่ที่ไฟเข้าแบต540วัตต์โดยประมาณนะครับอัพไปอีกครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 26.1 โวลต์นะครับปัจจุบันเขาสามารถชาร์จไปได้เรื่อยๆสูงสุดที่ประมาณ29โวลต์แต่ก็ไม่ถึงหรอกผมตั้งตัดก่อนนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้เป็น Output 50 Hz ถัดมาเป็นแบตเตอรี่แล้วก็โหลดครับโหลดไฟเข้าบ้านอยู่ที่ 9% นะครับแล้วก็ VA อยู่ที่305 VA โดยประมาณก็วนรอบกลับมาแล้วครับประมาณนี้อยู่ที่240วัตต์นะครับไฟเข้าบ้านแล้วก็แบตเตอรี่ไม่ได้ใช้แบตเลยเพราะว่าใช้ไฟจากแผงอยู่ชาร์จแบตเฉยๆไม่ได้ดึงจากแบตนะครับก็กลับมาที่เดิมครับเขาจะวนรอบนะครับถ้าเกิดเรากดปุ่มอัพไปเรื่อยๆเขาจะวนรอบตามนี้นะสำหรับคลิปนี้ผมก็ถือโอกาสเอาค่าที่ผมตั้งไว้แล้วก็เหมาะสมใช้งานได้นิ่งๆมารีวิวให้ชมนะครับผมเป็นการตั้งค่าผ่านเมนูของตัวเครื่องนะส่วนการตั้งค่าผ่านแอปเดี๋ยวก็จะนำเสนอในคลิปนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาดูการตั้งค่านะครับในการตั้งค่าให้คุณกด Enter ค้างเอาไว้เขาจะขึ้นเป็น False ตกใจนี่เข้ามาเมนูแล้วนะครับผมจะกดดาวลงไปเรื่อยๆเพื่อให้ดูนะคุณลองตั้งค่าตามนะครับคุณสามารถกดเข้าไปตั้งค่าเองได้แล้วก็เซฟนะครับกดดาวครับ00เนี่ยเป็น ESC นะครับเขามีอยู่ทั้งหมด36เมนูไล่ไปเรื่อยๆครับ01นี่เป็น SBU ครับแล้วก็02เป็น60แอมป์03เป็น UPS 04ไม่มี05เป็น USE ครับผมเลือกเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็06เป็น LTE ครับแล้วก็07เป็นค่านี้นะครับ09เป็น50 Hz นะครับแล้วก็10เป็น230โวลต์แล้วก็11เป็นตามนี้แล้วก็02แอมป์ครับ12เป็น25โวลต์แล้วก็13เป็น 25.5 โวลต์16เป็น SNU ครับ18เป็น B0F นะครับแล้วก็19เป็น ESP แล้วก็20เป็น LOF 22เป็น AOF 23เป็น BYD 25เป็น FEN 26เป็น 28.8 ครับ27เป็น 28.6 29เป็น 24.0 30เป็น EDS
31เป็น 28.8 33เป็น 60 34เป็น 120 35เป็น 30 day 36เป็น ADS ครับก็ตามนี้ครับวนรอบหนึ่งหมดแล้วนะครับผมเลือกตามนี้นะผมไม่แน่ใจว่าแต่ละคนก็จะชอบค่าไหนบ้างสำหรับการดูผ่านเมนูมันก็จะยากนิดนึงครับผมก็เลยชอบตั้งค่าอยู่ในตัวแอปนะครับผมซื้อโมดูลตรงนี้มาเพื่อที่จะให้เชื่อมต่อเน็ตได้แล้วเข้าไปตั้งค่าผ่านแอปดูง่ายกว่าครับเขาจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับสามารถที่จะตั้งค่าง่ายกว่าหน้าจอตรงนี้เยอะเลยเดี๋ยวเราไปดูทางแอปกันครับส่วนการตั้งค่าผ่านแอปนะครับก็จะเป็นแอป Smart ESS ตัวนี้นะครับคุณสามารถเชื่อมต่อกับโมดูลได้เลยพอคุณกดเข้ามาที่แอปคุณจะเห็นว่าตัวนี้เป็นโมดูลที่คุณเชื่อมต่อนะครับวิธีเชื่อมต่อก็ตามที่ผมเคยนำเสนอไปนะครับพอเชื่อมต่อเสร็จแล้วคุณจะเห็นอุปกรณ์ตัวนี้เขาจะมีเวอร์ชันให้อัปเดตอยู่เรื่อยๆด้วยนะอย่าลืมอัปเดตเวอร์ชันนะครับหลังจากนั้นพอคุณเข้ามาคุณก็จะเห็นรายละเอียดของอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ของคุณตามนี้นะครับโดยการตั้งค่าคุณสามารถตั้งค่าแบบที่ผมตั้งค่าได้เลยนะครับวิธีการตั้งค่าคุณก็ edit เข้ามาแก้ไขตามนี้นะครับตรงนี้นะคอนโทรลในหน้าจอนี้ที่คุณเห็นคือแต่ละค่าต่างๆตอนนี้สังเกตดู PV กำลังวัตต์ของโซลาร์เซลล์อยู่ที่698วัตต์นะครับอาจจะดีเลย์ประมาณไม่เกิน5นาทีนะครับการนำเสนอ Data ขึ้นมาผ่านแอปตัวนี้ของเขาดีเลย์นิดหน่อยไม่ใช่เรียลไทม์นะต้องเข้าใจนะครับแล้วก็บริเวณนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 85% จ่ายพลังงานได้ประมาณ652วัตต์อาวนะครับโหลดที่ Hybrid Inverter จ่ายเข้าบ้านก็คือประมาณ235วัตต์นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟที่เข้าบ้านโดยประมาณนะครับก็จะมีค่าต่างๆที่ดูย้อนหลังในตรงนี้นะลองกดดูได้นะครับแต่ปกติผมจะดูค่านี้ที่ผม edit แล้วก็เลือกมาเท่าที่จำเป็นนะครับ edit เลือกออกมาได้ผมโชว์ว่าแบตเตอรี่ของผมอยู่ที่ปัจจุบัน 86% นะครับแล้วก็กระแสชาร์จแบตอยู่ที่ประมาณ30แอมป์ไม่มีดิสชาร์จเพราะว่าตอนนี้แดดแรงเขาเอาจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าบ้านโดยตรงเลยให้อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานแล้วถ้าเกิดว่าเหลือก็จะชาร์จแบตอยู่ที่30แอมป์นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ 26.1 โวลต์ตอนนี้นะครับแล้วก็เอาท์พุตไฟเข้าบ้านอยู่ที่ประมาณ240วัตต์นะครับPV 850วัตต์หรือ 0.85 เควัตต์นั่นเองนะครับโวลต์ของแผงอยู่ที่ 122.8 นะครับในการตั้งค่าเช่นเดียวกับเมื่อสักครู่คุณก็กดที่ตัวขีดแล้วก็มีการตั้งค่าแบบนี้ไอคอนด้านนี้นะครับค่าแรกที่ต้องมาดูนะครับเป็น PV setting ตัวนี้ไม่มีอะไรผมก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรตามนี้เป็นค่า default นะครับแล้วก็ถัดมา Grid Setting ครับตรงนี้ตามที่เราตั้งเอาไว้อยู่ในเมนูหน้าเครื่องผมเลือกเป็น UPS จริงๆเราตั้งทางนี้ง่ายกว่าก็เลือกเป็น UPS แบบนี้เลยนะครับถัดมา Device Work Setting ครับตัวนี้จะเยอะหน่อยจะให้มีเสียงไหมผมไม่ให้มีเสียงเนี่ย Prohibit แปลว่าปิดนะครับ Prohibit ก็คือกักกันไม่ให้มีเสียงแล้วก็ถัดมาครับ Beep While Primary Source Interrupt ถ้าเกิดว่าไฟบ้านตกจะให้มีเสียงไหมไม่ต้องมีเสียงครับถ้าไฟบ้านตกก็ให้เงียบเหมือนเดิมนะครับถัดมา Backlight เปิดไหมผม Backlight ผมปิดนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานก็คือปิดนะครับแล้วก็ Return to Main Page โอเคถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้สักพักหนึ่งหรือปล่อยค้างไว้ตั้งค่าไม่เสร็จนะครับแล้วปล่อยค้างเอาไว้เขาจะเด้งกลับไปที่หน้าแรกของจอ LCD หน้าเครื่องนะครับแล้วก็ถัดไป Power Save Mode ครับตัวนี้ Enable ครับก็คือถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการดึงพลังงานนะครับให้ตัว Hybrid Inverter เนี่ยเข้าสู่โหมด Standby นะครับผมให้ Standby นะเขาก็จัดการของเขาเองแหละไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ถัดมา Over Temperature Auto Restart ถ้าเกิดว่าร้อนเกินไปให้ Restart ตัว Hybrid Inverter นะครับแล้วก็ Record Fault Code ให้มีการบันทึกโค้ดแปลกปลอมถ้าเกิดว่ากรณี Error หรือเครื่องหมายตกใจขึ้นนะครับแล้วก็ถัดมาเป็น Restore Default ไม่ครับตัวนี้ก็ยังนะครับถัดมาเป็น Battery Setting ครับตัวนี้เป็น Set Bat ก็จะเยอะหน่อยนะครับเซตตามผมเลยก็ได้เมื่อสักครู่อยู่ในเมนูนะครับ Charger Source Priority ก็คือกรณีที่เป็น
การชาร์จผมให้ชาร์จจากโซล่าโอลี่ต้องมีแสงเท่านั้นถึงจะชาร์จนะครับปกติผมก็ใช้ Switching Power Supply เสริมด้วยอยู่แล้วตามที่เคยแนะนำไปรีวิวไปค่อนข้างหลายคลิปแล้วนะครับแล้วก็ Max Total Charge Current ก็คือสูงสุดของการชาร์จแบตเตอรี่เข้าไม่เกิน60แอมป์นะครับแบตเตอรี่ของผมมี2ก้อนเชื่อมต่อกันอยู่ขนานกันก็คือ120แอมป์กับ100แอมป์รวมกันเป็น220แอมป์ก็คิดประมาณ0.4 ออกมาก็ประมาณ60แอมป์นะครับหรือจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะคุณลองดูว่าของคุณเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่นะครับเขาแนะนำว่าการชาร์จไม่ควรจะเกิน 40% ของความจุแบตทั้งหมดผมก็อาศัยคร่าวๆประเมินเอาคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถัดไป Max Utility Charge Current ก็คือไฟบ้านครับถ้าไฟบ้านจำเป็นต้องชาร์จแบตก็ผมให้ชาร์จไม่เกิน2แอมป์แต่จริงๆผมมี Switching อยู่แล้วแบตเตอรี่ของผมไม่มีวันหมดนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ไทป์เป็น user ก็คือแบตที่กำหนดเองนะครับถัดมาเป็น buck charging voltage ก็ผมเลือก 28.8 นะครับก็ตามนี้เลยนะแล้วก็ floating กรณีที่เป็นแบตตะกั่วนะครับก็ 28.6 แต่ของผมเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตก็อาจจะไม่ได้ใช้ค่าพวกนี้บางค่านะแล้วก็ low battery cut offผมตั้งโลไว้ที่24นะครับแต่ของผมไม่มีทางโลเพราะว่าผมเสริมไฟ DC แบตเตอรี่อยู่แล้วด้วย Switching Power Supply ของผมตั้งโวลต์ต่ำสุดในระบบนะครับของแบตเตอรี่นะไว้ที่ 25.2 นะครับ 25.2 นะไม่ถึง 24 อยู่แล้วฉะนั้นพอถึง 25.2 Switching Power Supply เขาจะเติมมาตลอดเวลาก็เป็นการดึงไฟจากไฟบ้านผ่าน Switching มาขนานกับแบตเตอรี่ไปเลยนะครับอันนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็ถัดไปครับ SBU กรณีที่ไฟบ้านกลับมาให้ชาร์จแบตที่โวลต์เท่าไหร่ 25.0 จริงๆก็เป็นไปไม่ได้ครับของผมไม่ต่ำกว่า 25 อยู่แล้วก็ตัวนี้ไม่มีผลอะไรนะครับถัดไปครับ Comeback Battery Mode ก็คือเขาจะกลับมาใช้ไฟจากแบตเตอรี่ตอนแบตกี่โวลต์นะครับก็คือ 25.5 โวลต์นะครับจริงๆเงื่อนไขพวกนี้ของผมไม่มีผลเพราะว่าผมเสริมไฟแบตเตอรี่ตลอดเวลาด้วย Switching Power Supply อยู่แล้วบางอย่างเนี่ยมองข้ามไปได้เลยแบตเตอรี่ Equalization ก็ตามนี้ครับผมไม่ให้มีการ Equalization นะเป็นการเหมือนคล้ายๆกับ Defect Bat หรือ Maintenance Bat ระบบอัตโนมัติของเขานะครับผมก็ตั้งค่าตามนี้มีคนแจ้งผมมาแล้วก็ถัดมาค่าของแบตเตอรี่ Equalization Voltage ก็เขาบอกว่าให้ตั้งค่าที่ 18.8 นะครับของผมก็ไม่มีทางเป็นไปได้นะครับแล้วก็ถัดมาแบตเตอรี่ Equalize Time นะครับก็คืออยู่ที่60นาทีแต่ผมเนี่ยไม่เคยถึงตรงนี้สักทีนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ Equalize Time Out นะครับก็ตั้งเป็น120นาทีนะครับค่าเท่าเดิมนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ Equalization Interval นะครับก็ทุกๆ30วันตามที่เราเห็นไปแล้วอยู่ในหน้าจอ LCD บนตัวเครื่องนะครับแล้วก็สุดท้ายแบตเตอรี่ Equalization Activate Immediately นะครับก็ผมตั้งเป็น Prohibit ก็คือไม่ต้องนะครับก็ถึงเวลาเขาก็ทำเองบางค่าพวกนี้เป็นค่าแค่ตั้งเอาไว้กันเหนียวแต่จริงๆแล้วของผมจะมีวันเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากผมใช้ Switching Power Supply เสริมแบตเตอรี่อยู่แล้วแบตของผมจะขึ้นลงยังไงก็แล้วแต่จะไม่ต่ำกว่า 25.2 โดยประมาณนะครับฉะนั้นเงื่อนไขบางอย่างที่ผมตั้งเอาไว้ตรงนี้มันจะไม่เกิดนะครับนอกจากทุกอย่างจะดับหมดไฟบ้านดับแบตเตอรี่หมดอะไรประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะไม่มีกรณีนั้นเกิดขึ้นบ่อยๆนะครับก็ประมาณนี้ผมเอาค่าที่ผมตั้งเอาไว้แล้วใช้งานสมูทมาแนะนำนะครับก็ใช้งานมายาวๆเลยนะตอนนี้ผ่านไปประมาณ 4-5 เดือนแล้วทุกอย่างก็นิ่งๆดีนะครับแบตยังไม่เสื่อมระบบโซลาร์เซลล์ก็หมุนวนเวียนไปนะครับบางทีก็ถ้าแดดไม่มากแดดชาร์จแบตเตอรี่ได้ไม่เยอะก็ไฟจ่ายได้ประมาณถึงตี 3 ตี 4ก็กลับไปใช้ไฟจาก Switching Power Supply จ่ายมาแล้วครับก็เสริมไฟนะครับไม่เสริมไม่ได้ครับของผมแผงน้อยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ไม่มากความจุไม่เยอะก็สามารถเก็บได้อยู่ที่ประมาณ220แอมป์เท่านั้นเองไม่เต็มด้วยนะครับก็ประมาณนี้ท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้นะครับอันนี้ก็เป็นไอเดียจากอาชีพประจำบ้านไอเดียแบบง่ายๆนะครับพยายามที่จะไม่นำเสนอไอเดียละเอียดมากมายเดี๋ยวจะงงเดี๋ยวจะยุ่งยากไปเปล่าๆผมใช้เองผมก็เอานำเสนอไว้ให้นะครับเผื่อใครจะลองตั้งค่าตามผมนะผมใช้ดีแล้วก็นิ่งๆเลยปล่อยให้เขาทำงานวนไปนะครับก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ